สวัสดีครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมมนุษย์เราถึงยอมแตกหักกับเพื่อนรักเลิกรากับคู่ชีวิตหรือแม้จะทำลายธุรกิจที่สร้างมากับมือเพียงเพราะเรื่องเล็กน้อยที่ไม่ลงรอยกันคำตอบอาจซ่อนอยู่ในวรรณกรรมพุทธศาสนาชิ้นเอกที่ชื่อว่าพระธรรมบทพระธรรมบทคือรวบรวมพุทธพจน์ 423 บทที่เปรียบเสมือนกระจกเงาแห่งจิตวิญญาณพระพุทธองค์ไม่ได้ตรัสสอนเป็นทฤษฎีที่ซับซ้อนแต่ทรงหยิบยกเหตุการณ์จริงปัญหาจริงของคนในสมัยนั้นมาตอบด้วยสัจธรรมที่ตรงไปตรงมาที่สุดและในวันนี้เราเดินทางมาถึงยมกวรรคบทที่ 6 บทที่ผมขอนิยามว่าเป็น The Ultimate Reality Check หรือการดึงสติครั้งสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้ในบทก่อนหน้าพระพุทธองค์สอนให้เราใช้ความเมตตาดับไฟโกรธแต่ถ้าเมตตาก็แล้วขันติก็แล้วไฟโกรธยังไม่ดับพระองค์ทรงงัดไม้ไต่ก้นหีบออกมาใช้ในบทนี้ครับไม้ไต่นั้นคือการชี้เห็นความจริงของเวลาบทนี้เกิดขึ้นท่ามกลางสงครามน้ำลายที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาลเรื่องราวบานปลายจนพระพุทธองค์ต้องตรัสเตือนว่าพวกเธอกำลังทะเลาะกันราวกับว่าพวกเธอจะไม่มีวันตายความลึกซึ้งของบทที่ 6 ปเรจนะวิชานันติจะเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อศัตรูและต่อเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตไปตลอดกาลครับมันลึกซึ้งอย่างไรและเราจะนำมาใช้ยุติความขัดแย้งในชีวิตจริงได้อย่างไรมาวิเคราะห์เจาะลึกไปพร้อมกันครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่การคุยกันให้ถึงแก่นในครั้งนี้ครับวันนี้เราจะมาสำรวจความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังพระคาถาที่ทรงพลังอย่างยิ่งบทหนึ่งในพระธรรมบทนั่นก็คือคาถาที่ 6 จากยมกวรรคครับสวัสดีค่ะ เป็นคาถาที่อ่านเผินๆอาจจะดูเรียบง่ายนะคะ แต่พอเราลงลึกไปในเบื้องหลังกับรากศัพท์แล้วเนี่ย จะเห็นเลยค่ะว่านี่คือเครื่องมือสื่อสารชั้นครูเลยครับที่สามารถคลี่คลายความขัดแย้งที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออกได้ ด้วยอาวุธที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังที่สุดนั่นก็คือความจริงค่ะ น่าสนใจมากครับก่อนที่เราจะไปถึงความหมายที่ซ่อนอยู่อยากให้ช่วยปูพื้นเรื่องตัวบทคาถาให้เราเห็นภาพตรงกันก่อนครับทั้งภาษาบาลีแล้วก็คำแปลที่เป็นทางการครับได้เลยค่ะ ตัวบทบาลี ถ้าอ่านตามอักษรโรมันที่ใช้ในทางวิชาการนะคะ จะอ่านว่าปเรจนะวิชานันติมยะเมถะยะมามะเซเยจตัตถวิชานันติตโตสัมมันติเมทะคาครับปาเรคะณวิยานันติมยัมเมทธยามาเสะใช่ค่ะ ส่วนคำแปลฉบับหลวงซึ่งเป็นมาตรฐานในบ้านเรา แปลไว้ว่า ชนเหล่าอื่นไม่รู้ชัดว่า พวกเราจะย่อยยับในที่นี้อย่างนี้ ส่วนชนเหล่าใดในที่นั้นรู้ชัด ความทะเลาะย่อมระงับเพราะชนเหล่านั้น โหแค่คำว่าจะย่อยยับก็รู้สึกได้ถึงความหนักหน่วงแล้วนะครับมันทำให้ผมสงสัยเลยว่าเรื่องราวมันต้องรุนแรงขนาดไหนกันพระพุทธองค์ถึงต้องตรัสคำที่เด็ดขาดขนาดนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงครับคือเรื่องนี้มาจากเหตุการณ์คลาสสิกในพุทธประวัติเลยค่ะ เขาเรียกว่าโกสัมพิกวัตถุ หรือเรื่องราวของกลุ่มภิกษุที่เมืองโกสัมพี อือฮึแต่ที่น่าตกใจคือ จุดเริ่มต้นของมหาดราม่าครั้งนี้นะคะ มันเล็กน้อยมากจริงๆค่ะ คือมีพระอาจารย์ผู้ใหญ่2 รูป รูปหนึ่งเป็นพระธรรมกถึกคือเชี่ยวชาญพระธรรม อีกรูปเป็นพระวินัยทรเชี่ยวชาญพระวินัย ครับวันหนึ่งพระธรรมกถึกท่านเข้าห้องน้ำแล้วเผอิญเหลือน้ำชำระไว้ในภาชนะนิดหน่อย โดยไม่ตั้งใจ แค่นั้นเองเหรอครับแค่เรื่องน้ำที่เหลือในห้องน้ำฟังดูไม่น่าจะเป็นประเด็นอะไรได้เลยนะใช่ค่ะ แต่ว่ามันเป็นประเด็นได้ เมื่อพระวินัยทรซึ่งเข้าไปทีหลังเห็นเข้า ท่านก็มองว่านี่คือการทำผิดพระวินัยเล็กน้อย หรือที่เรียกว่าอาบัติแล้วท่านก็นำเรื่องนี้ไปตำหนิพระธรรมกถึกเป็นการส่วนตัว ซึ่งถ้าจบตรงนั้นก็คงไม่มีอะไรแต่มันไม่จบใช่ไหมครับไม่จบค่ะ เพราะฝ่ายพระธรรมกถึกอาจจะรู้สึกเสียหน้า หรือมองว่าอีกฝ่ายจ้องจับผิดเรื่องเล็กน้อยเกินไป ก็เลยกลายเป็นการโต้เถียงกัน ครับ แล้วเรื่องมันก็รั่วไหลไปถึงหูลูกศิษย์ของแต่ละฝ่ายค่ะ จากการตำหนิส่วนตัวกลายเป็นอินทาในหมู่ลูกศิษย์ว่า อาจารย์เธอน่ะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าทำผิดวินัย อาจารย์เธอนั่นแหละจู้จี้เรื่องเล็กน้อย ขอขัดจังหวะนิดนึงนะครับ มันเหมือนกับสงครามในโซเชียลมีเดียสมัยนี้เลย ที่เรื่องเล็กๆน้อยๆกลายเป็นดราม่าใหญ่โต เพราะลูกศิษย์หรือแฟนคลับของแต่ละฝั่งเข้ามาผสมโรง ปกป้องอาจารย์ของตัวเองแล้วก็โจมตีอีกฝ่าย ภาพนั้นเลยค่ะ มันลุกลามใหญ่โตอย่างรวดเร็วมาก กลายเป็นสงครามน้ำลายระหว่างลูกศิษย์ จนในที่สุดทั้งวัดแบ่งเป็น2 ขั้วอย่างชัดเจน ไม่ยอมลงอุโบสถไม่ทำสังฆกรรมร่วมกัน โห
ถึงขั้นด่าทอกันอย่างรุนแรงเมื่อเจอหน้ากันเลยค่ะ จุดวิกฤตก็คือ ความขัดแย้งนี้ไม่ได้อยู่แค่ในวัดแล้ว แต่มันขยายวงไปถึงชาวบ้าน อุบาสกอุบาสิกา หรือแม้กระทั่งเทวดาในแถบนั้นก็ยังแบ่งฝักแบ่งฝ่ายตามไปด้วย ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจากเรื่องน้ำในห้องน้ำจะกลายเป็นความแตกแยกที่กระทบไปทั้งสังคมขนาดนั้น แล้วพระพุทธองค์ทรงจัดการกับสถานการณ์นี้ยังไงครับ พระองค์ทรงพยายามไกล่เกลี่ยถึง3 ครั้งเลยนะคะ ทรงชี้ให้เห็นโทษของการทะเลาะวิวาท ทรงเล่านิทานชาดก เรื่องทีฆาวุกุมาร ซึ่งเป็นเรื่องของการให้อภัยค่ะ ครับ แต่ปรากฏว่ากลุ่มภิกษุที่กำลังหน้ามืดตามัวด้วยทิฏฐิมานะ กลับทูลขอให้พระองค์หลีกไปเสีย ซึ่งถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือ อยากเข้ามายุ่งเรื่องของพวกเรา โอ้โห นี่คือการดื้อดึงขั้นสูงสุดเลยนะครับ เหมือนกับปฏิเสธการช่วยเหลือจากพระองค์โดยตรงเลย ใช่ค่ะ เมื่อทรงเห็นว่าการสอนด้วยเหตุผลไม่ได้ผลอีกต่อไป พระองค์จึงทรงใช้วิธีที่เรียกว่า ปลีกวิเวก คือเสด็จไปจำพรรษาในป่าปาริลายกะตามลำพัง มีเพียงช้างกับลิงเป็นอุปถาก อืม การกระทำนี้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงค่ะ พอชาวบ้านรู้ว่าพระพุทธองค์ทรงหนีความวุ่นวายไปเพราะภิกษุกลุ่มนี้ ก็พร้อมใจกันใช้มาตรการคว่ำบาตรทางสังคม คือไม่ถวายอาหารและไม่แสดงความเคารพอีกต่อไป อ๋อ เป็นแรงกดดันจากสังคมที่ให้พวกเขาต้องหันกลับมามองตัวเอง ถูกต้องค่ะ ความกดดันนี้เองที่ทำให้ทิฏฐิมานะของภิกษุเหล่านั้นพังทลายลง พวกท่านจึงสำนึกผิดและเดินทางไกลเพื่อไปขอขมาพระพุทธองค์ ครับ และณจุดนั้นเองที่พระองค์ได้ตรัสพระคาถานี้ออกมา ไม่ใช่เพื่อตัดสินว่าใครผิดใครถูกเรื่องน้ำในห้องน้ำนะคะ แต่เพื่อยกระดับจิตใจของพวกเขาให้เห็นสัจธรรมที่ใหญ่กว่านั้นค่ะ พอฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว ผมกลับมาสะดุดใจกับตัวบทคาถาอีกครั้ง โดยเฉพาะคำว่าย่อยยับ หรือยามามัสเซ มันดูเป็นคำที่แรงและจงใจมากเลยครับ ในแหล่งข้อมูลของเรามีอธิบายเรื่องการเลือกใช้คำนี้ไว้ไหมครับ มีค่ะ และนี่คือหัวใจของคาถาทั้งหมดเลยคำว่ายามามะเซมีความหมายซ้อนกันอยู่2 ในที่สำคัญมากค่ะ ครับ ยังไงครับ ในแรกถ้าดูจากรากศัพท์ยำจะแปลว่าพึงสำรวมหรือพึงข่มใจ ซึ่งก็เป็นไปได้ทางไวยากรณ์ ถ้าแปลแบบนี้ประโยคก็จะหมายความว่า คนอื่นไม่รู้ว่าเราควรสงบสติอารมณ์กันที่นี่ ซึ่งก็ฟังดูสมเหตุสมผลนะครับ เป็นคำสอนให้ยับยั้งชั่งใจทั่วๆไป มันมีในที่2ค่ะ ซึ่งทรงพลังกว่ามาก และเป็นในที่คัมภีร์อรรถกถา หรือคัมภีร์ที่อธิบายขยายความพระไตรปิฎก รวมทั้งคัมภีร์ฉบับแปลภาษาจีนโบราณ ให้การสนับสนุนอย่างแข่งขัน ครับ นั่นคือคำนี้มาจากคำว่า ยามะ ยออามอ ที่หมายถึงพยายมหรือความตายนั่นเอง ในนี้ ยะมามัสเส จะแปลว่า พวกเราจะย่อยยับ จะพินาศ หรือกำลังเดินไปสู่ความตาย โอ้โห ความหมายต่างกันลิบลับเลยนะครับ จากเราควรสงบสติอารมณ์กลายเป็นเราทุกคนกำลังจะตาย มันเปลี่ยนโทนของพระคาถาไปโดยสิ้นเชิงเลย ถูกต้องค่ะ และนี่คือความอัจฉริยะในการใช้ภาษาของพระพุทธองค์ พระองค์ไม่ได้กำลังสอนให้ข่มใจ ซึ่งเป็นตรรกะแบบวนๆว่า คนไม่รู้ว่าควรข่มใจ ก็เลยไม่ข่มใจ อือฮึ แต่กำลังใช้ความจริงของความตาย มากระตุกสติอย่างรุนแรง เป็นตรรกะเชิงปรัชญาที่ทรงพลังกว่ามากว่า พวกเธอไม่รู้ตัวกันเลยหรือว่ากำลังจะตาย ถึงได้มัวมาทะเลาะกันเรื่องไร้สาระแบบนี้ เข้าใจแล้วครับ มันไม่ใช่การแนะนำให้ทำอะไร แต่เป็นการบอกความจริงให้ตระหนักรู้เอง เป็นการเปลี่ยนกรอบความคิดทั้งหมดเลย แล้วคำอื่นๆล่ะครับ อย่างปาเรกับเมทคา มีความหมายลึกซึ้งซ่อนอยู่อีกไหมครับ มีค่ะคำว่าปาเร แปลตรงตัวว่าเหล่าอื่น แต่ในบริบทนี้อรรถกถาอธิบายว่าหมายถึงคนพาลหรือผู้ที่ไม่รู้ความจริง ไม่ใช่การแบ่งเขาแบ่งเราด้วยเชื้อชาติหรือสังกัดนะคะ ครับ แต่เป็นการแบ่งด้วยปัญญา คือปัญญาที่รู้แจ้งความจริงของชีวิต ส่วนคำว่าเมทัคคา ก็ไม่ใช่แค่การเถียงกันธรรมดา แต่มันหมายถึงความขัดแย้งบาดหมางที่เกิดจากทิฏฐิมานะที่ฝังรากลึก เป็นสงครามทางความคิดและวาจาอย่างแท้จริงค่ะ พอรวมความหมายทั้งหมดเข้าด้วยกันแล้ว คนพาลเหล่านั้นย่อมไม่รู้ว่าพวกเรากำลังจะตาย ส่วนผู้มีปัญญาที่ตระหนักรู้ความจริงข้อนี้ ความขัดแย้งบาดหมางที่ฝังลึกย่อมสงบลง มันทรงพลังมากจริงๆครับ
ใช่ค่ะ มันเปลี่ยนจากคำสอนทางศีลธรรมเป็นคำประกาศสัจธรรมของชีวิตไปเลย ที่น่าทึ่งคือแนวคิดเรื่องการใช้ความตายมาเป็นเครื่องดึงสตินี่แหละครับมันรู้สึกขัดกับสัญชาตญาณนิดหน่อยเพราะปกติเวลาเรานึกถึงความตาย เรามักจะกลัววิตกกังวล และปกป้องตัวเองมากขึ้น ไม่น่าจะทำให้เรายอมลดราวะศอกให้ใครได้ง่ายๆจิตวิทยาสมัยใหม่น่าจะมีคำอธิบายเรื่องนี้ใช่ไหมครับ มีเลยค่ะ และมันสอดคล้องกันอย่างน่าทึ่ง ทฤษฎีที่ตรงที่สุดคือ ทฤษฎีการจัดการความหวาดกลัว หรือ Terror Management Theory TMT ครับ ทฤษฎีนี้บอกว่า โดยพื้นฐานแล้วมนุษย์เรากลัวตาย เพื่อจะจัดการกับความกลัวนี้ เราจึงสร้างตัวตนสร้างโลกทัศน์ สร้างกลุ่มที่เราสังกัดขึ้นมา เพื่อยึดเหนี่ยวให้รู้สึกมั่นคง และเป็นอมตะในเชิงสัญลักษณ์นะคะ เข้าใจครับ ทีนี้ตามทฤษฎีแล้วเมื่อถูกกระตุ้นให้คิดถึงความตาย คนเราจะยิ่งปกป้องกลุ่มของตัวเอง แล้วก็ก้าวร้าวต่อกลุ่มอื่นมากขึ้น เพื่อปกป้องตัวตนและความเชื่อของตัวเองเอาไว้ ใช่ค่ะ แต่ในกรณีของภิกษุโกสัมพีผลลัพธ์กลับตรงกันข้ามเลย พวกท่านวางทิฐิลง ไม่ได้ปกป้องกลุ่มตัวเองมากขึ้น แต่กลับสมานฉันท์กัน อะไรคือตัวแปรที่ขัดไปครับ นี่คือความแตกต่างที่สำคัญมากค่ะที่จิตวิทยาสมัยใหม่เริ่มมาค้นพบในภายหลังว่า การนึกถึงความตายมันมี 2 รูปแบบ แบบแรกคือความวิตกกังวลเรื่องความตาย death anxiety ครับ ซึ่งเป็นความกลัวที่เกิดขึ้นฉับพลัน เป็นอารมณ์ดิบๆที่ทำให้เราต้องการสูงขึ้น ปกป้องตัวตนมากขึ้น เหมือนที่ทฤษฎี TMT ว่าไว้ในตอนแรก อ๋อ เหมือนเวลาเราเห็นอุบัติเหตุร้ายแรงแล้วใจหายวาบแบบนั้นใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ แต่อีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงใช้ คือการพิจารณาใคร่ครวญถึงความตาย death reflection ซึ่งก็คือมรณานุสติในพุทธศาสนานั่นเองค่ะ อือหือ นี่ไม่ใช่ความกลัว แต่คือการใช้ปัญญาพิจารณาความจริงของความตายอย่างสงบและตรงไปตรงมา ซึ่งงานวิจัยทางจิตวิทยาในยุคหลังๆ พบว่ากระบวนการนี้จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ตรงกันข้าม คือมันจะลดอัตรา เพิ่มความเมตตา และทำให้เราเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์มากขึ้นค่ะ พอจะเห็นภาพแล้วครับ คืออย่างแรกเป็นปฏิกิริยาทางอารมณ์ที่ทำให้เราหดตัวเข้ากระดองของตัวเอง แต่อย่างหลังเป็นการใช้ปัญญาที่ทำให้เราขยายมุมมองให้กว้างขึ้น ใช่ค่ะ พระคาถานี้ไม่ได้ขู่ให้กลัว แต่เชิญชวนให้รู้แจ้ง หรือวิชานั้น about the common fate of all living ถึงชะตากรรมร่วมกันของทุกชีวิต ถูกเพ่งเลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนศัตรูตรงหน้า ให้กลายเป็นเพื่อนร่วมชะตากรรม มันเหมือนกับแนวคิดเรื่อง superordinate goal หรือเป้าหมายที่อยู่เหนือกว่า ในทางจิตวิทยาองค์กรเลยนะครับ ที่ว่าเมื่อมีภัยคุกคามร่วมกันที่ใหญ่กว่า เช่น บริษัทกำลังจะเจ๊ง พนักงานที่เคยทะเลาะกันเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็จะเลิกขัดแย้ง แล้วหันมาร่วมมือกัน ในกรณีนี้ศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่คู่กรณี แต่คือเวลาที่กำลังจะหมดลงสำหรับเราทุกคน เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ ความตายทำหน้าที่เป็นตัวหารร่วม common denominator ที่ทำลายเส้นแบ่งระหว่างเขากับเราไปโดยปริยาย ครับ เมื่อเราตระหนักว่าศัตรูของเราก็แก่เหมือนเรา เจ็บเหมือนเรา และสุดท้ายก็ต้องตายเหมือนกับเรา ความโกรธเกลียดมันจะถูกแทนที่ด้วยความเมตตาสงสารและความสังเวชใจได้ง่ายขึ้นค่ะ นี่คือส่วนที่สำคัญมากเลยครับ ฟังดูทรงพลังมากในเชิงทฤษฎี แต่ก็อดคิดไม่ได้ว่าพออยู่ในสถานการณ์จริงที่กำลังโกรธจัดๆ การจะดึงสติให้ไปคิดถึงความตายมันคงยากน่าดู เราพอจะมีเทคนิคหรือวิธีคิดง่ายๆ ที่จะเอาหลักการนี้มาใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันไหมครับ มีเทคนิคที่นำมาจากแหล่งข้อมูลของเราซึ่งง่ายแต่ทรงพลังมากค่ะ เทคนิคแรกเรียกว่า zoom ออกทางเวลา หรือ temporal zooming ซูมออกทางเวลา ใช่ค่ะ เวลาที่เรากำลังขัดแย้งกับใครอย่างรุนแรง ไม่ว่าจะกับเพื่อนร่วมงานหรือคนในครอบครัว ให้ลองหยุดแล้วถามตัวเองสักนิดว่า เรื่องนี้จะยังสำคัญอยู่ไหมในอีก 5 ปีข้างหน้า อีก 10 ปีข้างหน้า อ๋อ เหมือนการดึงตัวเองออกจากอุโมงค์แห่งความโกรธให้มองเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้น ใช่ค่ะ หรืออาจจะใช้คำถามที่ทรงพลังกว่านั้น คือ ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตเรา หรือของเขา เราจะเสียเวลาและพลังงานไปกับเรื่องนี้จริง ๆ หรือคำถามนี้มักจะให้คำตอบที่ชัดเจนกับเราได้ทันทีเลยค่ะ ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่แท้จริง โอเค ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติกำลังทะเลาะกับเพื่อนเรื่องเงินนิดหน่อย แล้วแทนที่จะพิมพ์ข้อความต่อว่าเข้าไปอีก ผมลองหยุดและถามตัวเองว่า ถ้าพรุ่งนี้เราคนใดคนหนึ่งไม่อยู่แล้ว เรื่องนี้มันจะยังมีความหมายอะไรอีกไหม
แค่คิดก็รู้สึกว่าความโกรธมันลดลงไปเยอะเลยครับ นั่นแหละค่ะ คือพลังของมัน เทคนิคที่สองคือการมองคู่กรณีเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ หรือที่ในแหล่งข้อมูลเรียกว่า shared finitude ครับ ลองเปลี่ยนมุมมองจากศัตรูหรือผู้ร้าย ให้เป็นเพื่อนผู้เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกับเรา เมื่อเราเห็นความเปราะบางของชีวิตที่เหมือนกันในตัวเขา ความโกรธจะเปลี่ยนเป็นความเมตตาได้ง่ายขึ้น เป็นการเปลี่ยนเลนส์ในการมองที่ส่งพลังมากเลยนะ จากเลนส์ที่ซูมเข้าไปที่ความผิดของเขา มาเป็นเลนส์มุมกว้างที่เห็นว่าเราทั้งคู่ต่างก็อยู่ในเรือลำเดียวกันที่ชื่อว่าชีวิต และเทคนิคสุดท้ายคือการฝึกมรณานุสติเป็นประจำไม่ต้องรอให้เกิดเรื่องก่อนค่ะ ค่อยๆระลึกอยู่เสมอในชีวิตประจำวันว่า ชีวิตไม่แน่นอน ความตายเป็นของแน่นอน อืม ไม่ใช่เพื่อให้หดหูนะคะ แต่เพื่อสร้างภูมิต้านทานทางอารมณ์ ลดอัตราตัวตนลง และเพิ่มความอดทนอดกลั้นต่อผู้อื่นได้ เมื่อเราตระหนักว่าเวลาของเรามีจำกัด เราจะเลือกใช้มันกับสิ่งที่มีคุณค่าจริงๆ มากกว่าความขัดแย้งเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ มันเหมือนการฉีดวัคซีนป้องกันโรคหัวร้อนนั่นเอง จากการพูดคุยกันอย่างลงลึกในวันนี้ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือ เครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการยุติความขัดแย้ง อาจไม่ใช่เหตุผลที่ดีกว่า หรือจุดยืนที่แข็งแกร่งกว่า แต่การตระหนักรู้อย่างลึกซึ้งถึงความจริงพื้นฐานที่สุดของชีวิต นั่นคือความตาย การเปลี่ยนมุมมองจากเรื่องเล็กน้อยที่ขัดแย้งกัน ไปสู่จุดจบที่เราทุกคนต้องเผชิญร่วมกัน จะทำให้เราค้นพบไม่ใช่ความสิ้นหวัง แต่เป็นความเมตตา ปัญญา และสันติสุขที่แท้จริงครับ ซึ่งนี่ก็จะทำให้เกิดคำถามที่น่าขบคิดต่อนะคะ เราได้เห็นแล้วว่าการพิจารณาความตายช่วยหยุดความขัดแย้งได้ แต่จะเป็นไปได้ไหมว่า การที่เรามัวเมาอยู่กับความขัดแย้งเล็กๆ น้อยๆ ไม่จบเส้นนั้น แท้จริงแล้วคือกลไกการหลีกเลี่ยงที่ไม่ต้องเผชิญหน้ากับความตาย อืม หรือว่าเสียงทะเลาะวิวาทอันดังสนั่นของเรา เป็นเพียงเสียงที่ใช้กลบเกลื่อนความจริงอันเงียบงันที่เราทุกคนต่างหวาดกลัว ถ้าท่านเห็นว่าการเจาะลึกนี้มีประโยชน์ ช่วยกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆนี้ให้เข้าถึงผู้อื่นด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ